In Thai, verbs never change. There are no future tenses at all. Instead, Thai uses small helper words to show intention, timing, and feeling. Once you understand these words, talking about the future in Thai becomes much easier and way more natural. Let's start with the most important word, จะ. Ja is the main word Thai uses to talk about the future. It shows intention or a future plan. It's the closest thing to will or going to in English. จะไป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 จะกิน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 พรุ่งนี้ฝนจะตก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  Here's the key idea. In Thai, you don't change the verb. You just put จะ in front of it. พรุ่งนี้ไปจตุจักรด้วยกันไหมพรุ่งนี้ไปจตุจักรด้วยกันไหมพรุ่งนี้ไปจตุจักรด้วยกันไหมไปสิจะไปตอนกี่โมงไปสิจะไปตอนกี่โมงไปสิจะไปตอนกี่โมงช่วงบ่ายๆนะช่วงบ่ายๆนะช่วงบ่ายๆนะโอเคแล้วเจอกันโอเคแล้วเจอกันโอเคแล้วเจอกันกำลังจะกำลังกำกะกะกำลังละละลังลังกำลังกำลังจะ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  used for the near future when something is about to happen very soon. Think of it like about to in English. กำลังจะออกกำลังจะออกกำลังจะออกกำลังจะถึงกำลังจะถึงกำลังจะถึงรีบขนาดนี้จะไปไหนรีบขนาดนี้จะไปไหนรีบขนาดนี้จะไปไหนกำลังจะไปประชุมกำลังจะไปประชุมกำลังจะไปประชุม So when something is about to happen very soon Thai naturally uses กำลังจะกำลังจะเดี๋ยวเดี๋ยว This was confused a lot of learners. เดี๋ยว doesn't mean a fixed time. It can mean soon, in a moment, even later, depending on the situation. เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากินข้าวเลยไหมกินข้าวเลยไหมกินข้าวเลยไหมเดี๋ยวก่อนขอนั่งให้หายเหนื่อยก่อนเดี๋ยวก่อนขอนั่งให้หายเหนื่อยก่อนเดี๋ยวก่อนขอนั่งให้หายเหนื่อยก่อนจะไปข้างนอกตอนนี้ไหมจะไปข้างนอกตอนนี้ไหมจะไปข้างนอกตอนนี้ไหมเดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่งแต่งหน้ายังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่งแต่งหน้ายังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่งแต่งหน้ายังไม่เสร็จ It means not yet or
wait a moment and it often implies I'll do it soon just not right now so don't think of deal as a clock time think of it as a flexible time future อีกอะอีกis used when you want to talk about a future time with a distance อีก5 นาทีอีก5 นาทีอีก5 นาทีอีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่นานเราใกล้จะถึงยังเราใกล้จะถึงยังเราใกล้จะถึงยังอ่ะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนานไหมกว่ารถไฟจะออกอีกนานไหมกว่ารถไฟจะออกอีกนานไหมกว่ารถไฟจะออกอีกประมาณ20 นาทีอีกประมาณ20 นาทีอีกประมาณ20 นาที so it means more remaining it's often used to talk about time distance or amount that's left especially when talking about the near future ไว้ไว้ Why is used when the future plan is not clear yet? It sounds soft, polite, and very Thai. ไว้ค่อยคุยกันไว้ค่อยคุยกันไว้ค่อยคุยกันไว้วันหลังไว้วันหลังไว้วันหลังทำงานใกล้เสร็จยังทำงานใกล้เสร็จยังทำงานใกล้เสร็จยังเหลืออีกไม่เยอะแล้วเหลืออีกไม่เยอะแล้วเหลืออีกไม่เยอะแล้วพักกินข้าวก่อนไหมไว้ค่อยมาทำต่อพักกินข้าวก่อนไหมไว้ค่อยมาทำต่อพักกินข้าวก่อนไหมไว้ค่อยมาทำต่อออกไปเที่ยวด้วยกันเปล่าคืนนี้ออกไปเที่ยวด้วยกันเปล่าคืนนี้ออกไปเที่ยวด้วยกันเปล่าคืนนี้ไว้วันหลังแล้วกันวันนี้ขี้เกียจไว้วันหลังแล้วกันวันนี้ขี้เกียจไว้วันหลังแล้วกันวันนี้ขี้เกียจ This is how Thai sound natural and relaxed when planning ahead. When Thai people don't want to commit to a clear time, they often use ไว้น่าจะน่านะน่าจะน่าจะ is used for guessing the future. It shows possibility, not certainty. น่าจะฝนตกน่าจะฝนตกน่าจะฝนตกเขาน่าจะมาช้าเขาน่าจะมาช้าเขาน่าจะมาช้าเธอคิดว่าร้านนี้น่าจะอร่อยไหมเธอคิดว่าร้านนี้น่าจะอร่อยไหมเธอคิดว่าร้านนี้น่าจะอร่อยไหมน่าจะนะคิวก็ยาวคนรีวิวก็เยอะน่าจะนะคิวก็ยาวคนรีวิวก็เยอะน่าจะนะคิวก็ยาวคนรีวิวก็เยอะ So it's very common when you are not 100% sure but you feel it's likely or makes sense คงจะคงคงจะคงจะ
งจะ is also a prediction compared to น่าจะ it sound more confident like you're more sure about your guess เขาคงจะไม่มาเขาคงจะไม่มาเขาคงจะไม่มาวันนี้รถคงจะติดวันนี้รถคงจะติดวันนี้รถคงจะติดเขาคงจะเหนื่อยมากเขาคงจะเหนื่อยมากเขาคงจะเหนื่อยมากทำไมเขายังไม่ถึงทำไมเขายังไม่ถึงทำไมเขายังไม่ถึงรถติดเขาคงจะมาช้ารถติดเขาคงจะมาช้ารถติดเขาคงจะมาช้า You're still guessing but you feel more certain So in Thai the future isn't about grammar rules the verb stays the same what changes is intention timing and feeling Thai uses words like จะกำลังจะเดี๋ยวไว้น่าจะ and คงจะ to show how the speaker feels about the future. In the next video, we'll talk about how Thai gives advice and makes suggestions. See you in the next lesson. แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ